สวัสดีค่ะสวัสดีลูกเพจแล้วก็เพจพี่กันนมแม่นะคะยูทูบพี่กันนมแม่ค่ะวันนี้พี่กันมาไลฟ์ให้ความรู้นะคะช่วงนี้พอดีพี่กันทำโพสต์เรื่องของอาหารให้ลูกน้อยนะคะก็มีหนึ่งในความสนใจที่คุณแม่สนใจถามคือการทำอาหารฟรีซหรือว่าอาหารแช่แข็งให้กับลูกน้อยค่ะวันนี้พี่กันจะมาแนะนำวิธีการนะคะในการทำอาหารแช่แข็งให้กับลูกน้อยรวมถึงการอุ่นอาหารค่ะโดยการเอ่อ นั่งเลคเชอร์หมายถึงว่านั่งพูดกันไปก่อนนะคะยังไม่ได้ทำคลิปแบบว่าทำให้ดูเป็นตัวอย่างเดี๋ยวมีโอกาสก็จะทำคลิปให้ดูอีกทีนึงละกันนะคะวันนี้ขอพูดเป็นแบบให้คุณแม่นึกภาพตามไปก่อนละกันนะคะก็จะสะดวกสุดในการไลฟ์ในครั้งนี้ค่ะสวัสดีคุณแม่ที่เข้ามาค่ะเข้ามาแล้วกล่าวทักทายนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่กันค่ะคือก่อนหน้านี้อาจจะแบบว่าด้วยความที่ไม่ค่อยได้ทำเรื่องของอาหารไม่ได้ทำแนะนำเรื่องของเมนูอาหารหรือวิธีการทำอาหารให้ลูกน้อยเนาะแล้วก็แต่พอทำเนื้อหาอื่นมาเยอะๆแล้วพี่กันก็เริ่มพอจะมีเวลาค่ะก็เลยตอนนี้ก็จะเน้นในเรื่องของเมนูอาหารการทำอาหารให้ลูกน้อยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่หรือว่าด้วยนมเนี่ยมา6 เดือนเนาะหลังจาก6 เดือนเราต้องเริ่มอาหารตามวัยก็เป็นอะไรที่สำคัญมากที่คุณแม่ทั้งหลายเนี่ย โดยเฉพาะแม่มือใหม่จะค่อนข้างกังวลค่ะว่าจะทำอาหารอะไรยังไงไม่มีเวลาทำซื้ออาหารสำเร็จรูปที่มีขายให้ลูกกินจะดีไหมคะพี่การนะคะซึ่งวันนี้ที่จะมาบอกเรื่องของการทำอาหารฟรีซหรืออาหารแช่แข็งเนี่ยเพราะว่าอยากจะบอกว่าเวลาที่เราทำอาหารแช่แข็งให้กับลูกนะคะบางท่านก็อาจจะกลัวว่าคุณค่าสารอาหารจะไม่ดีแต่คุณแม่รู้ไหมคะ การที่เราซื้อผักสดหมูสดปลาสดมาทำอาหารให้ลูกและนำไปฟรีซกับการที่เอาผักแช่ตู้เย็นนะคะทิ้งไว้ทำวันละนิดละหน่อยคุณค่าสารอาหารมันต่างกันการใช้ฟรีซดีกว่าการทำปรุงสุกแล้วใช้ฟรีซจะได้คุณค่าสารอาหารมากกว่าด้วยแล้วก็เอ่อคำแนะนำในการบริโภคอาหารเนี่ยในพวกเนื้อสัตว์สดอะค่ะเขาก็ไม่แนะนำว่าให้ไปแช่แข็ง แล้วมาทำแล้วเอาออกมาละลายเหลือแล้วไปแช่แข็งใหม่แบบเนี้ยหลายๆรอบแบบเนี้ยไม่ได้นะคะวันนี้ก็เลยจะมาบอกถึงเรื่องวิธีการนี้และแน่นอนอาหารที่เราทำเองนะคะถึงแม้จะเป็นอาหารฟรีซเอาไปฟรีซเนี่ยคุณค่าสารอาหารหรือความมั่นใจในส่วนประกอบต่างๆการปนเปื้อนสารต่างๆเนี่ยมันย่อมดีกว่าที่เราซื้อเขากินแน่นอนนะคะอาวันนี้ก็เลยอยากจะให้คุณแม่นะคะเข้ามาฟังกันค่ะ เวลาที่คุณแม่ทำงานเราก็จะมักไม่มีเวลาทำอาหารให้กับลูกส่วนใหญ่แล้วพี่กันก็จะแนะนำว่าให้ทำอาหารอาทิตย์ละครั้งช่วงวันหยุดค่ะเราก็จะมีวันหยุดเนาะในการทำงาน1 สัปดาห์เนี่ยเราก็จะมีวันหยุดก็ทำในวันนั้นแล้วก็ฟิกซ์ไว้เพื่อใช้ในแค่7 วันนะคะไม่ค่อยแนะนำว่าให้ทำแบบไปเก็บเป็นเดือนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาแค่7 วันพอก็ช่วยแบ่งเบาภาระของคุณแม่ได้นะเวลาที่แม่ไปทำงานแม่ก็ฝากคุณยายอุ่นแล้วก็ ป้อนลูกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ต้องมานั่งทำไม่ต้องมานั่งล้างของทุกครั้งที่ทำพอนะคะก็จะได้ช่วยให้แม่ที่ทำงานอย่างเราอย่างพี่กันเนี่ยสะดวกพี่กันตอนป้อนลูกพี่กันก็ทำประมาณ7 วันครั้งเนี่ยเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะพวกน้ำซุปเนาะเพราะว่าบางทีเราซื้ออาหารมาแต่ละอย่างเนี่ยเราซื้อมาทีเยอะๆไงซื้อมาทีเยอะๆเราก็จะแบบว่าไม่ได้ซื้อเยอะไม่ได้ก็คือซื้อแบบสมมติว่าซี่โครงหมูหรือซี่โครงไก่เนี่ยเราก็จะซื้อมาแบบตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะซี่โครงไก่อย่างเงี้ยเรามาสับทำน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่า ทำไปเลยอะทีเดียวอะเราคงไม่ได้มานั่งแบ่งทำทีละหม้อน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำทีเดียวแล้วก็เก็บไว้7 วันนะคะเรามาพูดถึงวิธีการทำอาหารแช่แข็งก็เทคนิคสำคัญการอุ่นอาหารอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำละกันนะคะบอกเลยว่าเนื้อหาวันนี้อาจจะเยอะนิดนึงนะคะอยากให้แชร์ไปก่อนนะคะจะได้ย้อนกลับมาฟังได้นะคะทีนี้คำถามคือคุณแม่ถามว่าอาหารแบบไหนทำอาหารแช่แข็งให้ลูกได้บ้างในบางท่านนะคะก็จะแบ่ง พี่กันจะขอแบ่งเป็น2แบบอาหารที่จะทำแช่แข็งให้กับลูกนะคะคืออาหารที่มีส่วนประกอบครบแล้วนะคะก็เช่นอาจจะเป็นข้าวตุ๋นทรงเครื่องข้าวต้มทรงเครื่องอะไรที่เราทำเสร็จแล้วหรือว่าเอ่อมันไม่ใช่อะไรมันม่วงใส่น้ำซุปใส่เนื้อนะคะเนื้อสัตว์หรือโปรตีนเรียบร้อยแล้วปั่นเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปแช่แข็งหรือจะทำแบบว่าแยกส่วนประกอบแยกส่วนประกอบเช่นแม่อาจจะนึ่งผักแล้วมาปั่นละเอียดอย่างเช่นบรอกโคลีปั่นละเอียดอ่าแล้วก็ใส่แช่แข็งหรือจะเป็นแบบ
แล้วก็มีน้ำซุปอีกน้ำซุปทำแยกแช่แข็งนะคะ เนื้อปลาบดละเอียดแช่แข็งพอถึงเวลาจะเอามากินเอาทุกอย่างมารวมกันแบบนี้นะคะข้าวตุ๋นแช่แข็งแยกออกมาที่เป็นแบบเหมือนข้าวต้มจะต้มก็ได้นะแช่แข็งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แยกออกมาเป็นลูกเต๋าเสร็จแล้วเอามารวมกันก็ได้ขึ้นอยู่กับใครสะดวกแบบไหนนะคะแต่ว่าถ้าเป็นวิธีแบบทำเสร็จแล้วเป็นแบบข้าวตุ๋นใส่เนื้อสัตว์ใส่ผักใส่น้ำซุปใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วไปแช่แข็งพี่กันก็แนะนำว่าเน้นว่าควรแค่7 วันพอดีกว่าแต่ถ้าเกิดแยกอย่างเงี้ยแยกเป็นส่วนประกอบต่างๆเนี่ยก็อาจจะเก็บได้นานกว่านั้นแต่ยังไงก็อยากจะให้แค่7 วันจริงๆแล้วมันมีอายุบอกด้วยนะว่าแต่ละอย่างเก็บได้นานเท่าไหร่แต่พี่กันอะไม่อยากบอกเพราะไม่อยากให้ใช้ก็เอาแค่7 วันพอนะคะเต็มที่1 เดือนพวกที่ถ้าแยกส่วนประกอบเอาได้1 เดือนเก็บได้1 เดือนในช่องแช่แข็งนะคะและอาหารอะไรที่พี่กันไม่แนะนำให้แช่แข็งไม่ใช่พี่กันนะคะนี่พี่กันไปอ่านตำรามาด้วยนะคะอาหารที่ไม่แนะนำให้แช่แข็งนะคะเนื่องจากว่าไม่สามารถแช่แข็งได้หรือว่าอาจจะแข็งตัวได้ไม่ดีนะคะคือไข่ดิบในเปลือกแน่นอนไข่เราไม่แช่แข็งอยู่แล้วไข่ต้มสุกถ้าเป็นเมนูไข่ต้มสุกเนี่ยแนะนำว่าทำครั้งต่อครั้งไม่แนะนำให้แช่แข็งนะคะผลไม้หรือผักที่เป็นน้ำเช่นผักกาดนะคะแตงกวานะคะแตงสมุนไพรเช่นโหระพากุยช่ายนะคะซอสนะคะหรือว่าแบบมันจะเป็นอะไรซอสที่ใช้ไข่เช่นมายองเนสนะคะผลิตภัณฑ์จากนมไขมันต่ำเช่นโยเกิร์ตค็อกเทลชีสอย่างเงี้ยก็คือไม่แนะนำให้แช่แข็งนี่คืออาหารที่ไม่แนะนำให้แช่แข็งพี่กันลงคลิปใน YouTube เรื่องของเล็บขบไปนะคะตามลูกเล็บขบที่มือบวมๆตรงนี้ค่ะสังเกตดูไหมว่าลูกเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันคืออาการเล็บขบนะคะไปดูได้นะคะที่ช่อง YouTube พี่กันค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามนะคะทั้งเพจและ YouTube ค่ะวันนี้พี่กันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ